สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชมความเป็นธรรมชาติของที่สวนเรานะคะต้นที่เห็นอยู่นี้มีชื่อว่าลิปสติกแดงนะคะทำไมถึงเรียกว่าลิปสติกแดงเพราะว่าเขามีจุกค่ะอยู่ที่ก้นของเขานะคะเป็นสีน้ำตาลอมม่วงค่ะแล้วก็มีตัวดอกออกมาจากกระเป๋าตรงนี้ค่ะเหมือนลิปสติกเวลาผู้หญิงใช้ค่ะคือเปิดออกมาจากทางก้นใช่ไหมคะลิปสติกแดงเป็นไม้ที่น่ารักมากค่ะแล้วออกดอกเก่งได้ตลอดทั้งปีเลยแหละค่ะสามารถทำเป็นไม้แขวนห้อยย้อยได้สวยงามมากๆ